านนะครับใครอยากร่วมก็ได้เลยมันเรียนน่าจะดมเนี่ยทานได้แล้วทำไมม้าลายขัดแย้งบ้างเนี่ยม้าลายม้าลายควายนะคะมีควายเอาเอาเร็วเร็วเร็วแรคคูนค่ะถูกต้องนะคะแรคคูนจะเป็นลักษณะนะคะสัตว์ป่าที่มีลักษณะเป็นแถบสีดำค่ะและหนักได้ถึง9 ลิตรเลยทีเดียวเท้าทั้งสองข้างรูปร่างสั้นคล้ายเท้าเป็ดนะตรงนี้ก็ช่วยเขาได้สปีดความเร็วในการว่ายน้ำจากเรือนะคะแต่เขาไม่ได้หนีนะคะไม่ได้จัดในวงตัวเดียวกับหมีค่ะเขาจัดในวงตัวเดียวกับตัวชมดหรือว่าอีกอาจารย์ขึ้นที่1เรียบร้อยไหมคะเอาละค่ะคุณสุดท้ายเนี่ยโอ้โหจะเฮ่มันจะโดนอ่ะอันนี้ติ๊กต่างเหรอไว้ตลอดเวลาซึ่งแตกต่างจากนกทั่วไปเขาจะนำปีกแนบติดกับบางตัวนะคะเพราะว่าตัวเสื่อมข้างเลยค่ะเพราะเขาชอบรักขโมยค่ะลูกกลิ่นบนข้างไข่นกค่ะกินเป็นอาหารนะคะตัวอะไรคะ
เห็นไหมตรงนั้นเรียกว่าเหลี่ยมขานะครับสัตว์ป่าสัตว์สวนเช่นกันนะครับตัวสีดำๆตรงด้านโน้นนะลักษณะของไม้แค่อยู่ในหน้าไม้ตา ช้างค่ะวันนี้ค่ะมีน้ำวันละ1ประมาณ200 ลิตรค่ะเราก็จะใช้ในการพักผ่อนหลับนอนเขานะคะ6 ชั่วโมงค่ะในการพักผ่อนหลับนอนของช้างค่ะส่วนใหญ่เราก็จะมีนะคะเราจะไม่ทิ้งตัวค่ะนะคะสาเหตุที่เขาไม่ทิ้งตัวกันเพราะว่าช้างเนี่ยเขามีการเข้าหาที่เยอะนะคะถ้าเขาทิ้งตัวไปแล้วนะคะปากครับเฉลยนะครับ